มึงนี่ไปอีกแล้วแม่จ้างเนี่ยครับครับขอบคุณครับครับเป็นไงเป็นไง
เมียนเฮ้ยท่านกับฟ้าสาหาที่เป็นหาไปเลาะหาลูกค้าก่อนได้มากเลยนะคะพี่นิด ผมตัวเดิมนะพี่53 5พี่กินไม่เอาผักเนาะ ทานอะไรดีคะต้องหมอเอาดิเอาละถ้าอันนี้แล้วก็ไข่เจียวไม่ใส่ผักของเด็กฝั่งนึงจ้าเราแป๊บนะ